สำหรับมื้อนี้ก็มารายงานพายุลูกนี่เพียงคำนี้เนาะครับเนาะพายุเตี้ยนหมู่มาวันที่23กันยายน2564น้ำในตรงให้ตรงหน้าก็เต็มเรียบร้อยเบิดสำหรับมื้อนี้ก็รายงานเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะYouTube มือใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ